สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเดินดูอ้อมบ้านก่อนนะคะ ก็ในคลิปตอนเองนะคะ แต่บ้านไม่ได้เปิดประตูไว้นะคะเราขึ้นไปดูก่อนมีใครอยู่ไหมเนี่ยแม่ไปรับพี่นะคะเลยไม่ได้เปิดประตูล็อกเดี๋ยวไปดูบ้านย่ากันก่อนอันนี้ก็ร้านนะคะที่ขายของก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะจักรยานเพื่อนนะคะดูบ้านย่าก่อนนี่นะคะเป็นบ้านก็จักรยานบ้านเราเนาะนี่ก็ต้นไม้อะไรอย่างนี้ขึ้นไปดูนะคะแล้วก็ล็อกอีกให้เราอยู่ข้างนอกบ้านนะล็อกไว้โอเคก็คือมีเสียงอะไรก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะล็อกหมดเลยแต่ยังไงก็ไม่รู้นะคะเพื่อนเล่นอยู่นะคะดูกันเพื่อนเล่นเลยนะคะสวัสดีค่ะนั่งเบรกขาให้โอเคค่ะเราไปเล่นกันเดี๋ยวสวยพอนี่นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่อยนะคะนี่ก็เป็นเด็กนะคะเขาอยากเสนอนะคะเย้บ๊ายบาย